ขึ้นมาเบิ่งเรือโบราณทางขึ้นโอ้ยทางขึ้นวัดใหญ่เรือโบราณ เรือโบราณที่วัดพระใหญ่อำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬซากเรือเอาคือมีสูตรตัวนี้ฮะเอามาให้มันได้หน่อยก็เลยได้คนแก้บ่พ่อแม่ลูกเนาะเรือโบราณทางลงทางขึ้นทางนั้นทางลงทางนี้ทางลงเอาขึ้นทางนี้อีกแมนอ้อมล่ำนี่เป็นอันบอกอันนี้ก็แม่นบอกเอาไม้ตะเคียนอันนี้บอกไม้ตะเคียนอันนี้เรือโบราณที่เพิ่นเอาขึ้นจากน้ำพุจากหายไปโทรศัพท์ธรรมดามันสอง3มื้อที่แบบมันต้องเบิดแล้วกับมื้อนั้นแม่มาแก้อีกตัวแก้ได้แล้วกับพวกที่มื้อกับประมาณ2มื้อลูกชายได้เข้ามาวัดที่มาจากแบบว่าเป็นคนแล้วขึ้นอย่างไรสติไม่ดีแล้วมาลงมายังจะมาผมจัดบ้านกับผมจัดบ้านถามว่าบ้านไปบอกไว้ได้จะมาบ้านตัวนี้บอกได้จะมาแม่คือนั่นคือนี่ในช่วงเวลาที่กำลังคุยกับแค่ได้เพิ่นจะเอาขึ้นได้นี่ให้ได้เพิ่นจงไปพ่อมาเขาก็ฝันบ่มาเข้าความผ่านเขาเจ้าลงไปงมเบิ่งบ่ลูกก็ได้แบบบางคนว่าเป็นโทรศัพท์ของไม่ที่ผมจะได้ยินการบ่บ่ขึ้นได้4 ปีแล้วบอกว่าเป็นไม่มาพูดพอจะมาทำให้ลูกเนี่ยไป2 มื้อ 3 มื้อผมก็ได้บอกให้แม่เป็นข้าวมาวันเร็วๆทางลงมันอยู่วันแล้ว